สวัสดีครับท่านผู้ชมภายหลังการเดินทางอย่างกระทันหันของจอห์นแรดคลิฟฟ์นะครับผู้อำนวยการ CIA ไปยังกรุงมอสโกเมื่อเช้าวันที่ 25 สิงหาคมยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าตอนนี้สหรัฐกำลังส่งตัวแทนไปกำหนดเส้นแดงสำหรับปูตินต่อการยกระดับการทำสงครามและตอนนี้มันกำลังกลายเป็นพื้นที่3แนวรบที่อเมริกานี่แหละครับกำลังจะมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งตะวันออกกลางเหตุการณ์ในอิหร่านยูเครนที่กำลังจะเข้าสู่สงครามฤดูหนาวและยุโรปนี่แหละครับที่กำลังจะกลายเป็นพื้นที่สู้รบแห่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นไล่ตั้งแต่พื้นที่ชายแดนไอร์แลนด์ฟินแลนด์ประเทศแถบทะเลบอลติกโปแลนด์ไปจนถึงโน่นเลยท่านผู้ชมครับโรมาเนียติดกับโอเดสซาและที่กำลังตกเป็นเป้าหมายชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันนั่นก็คือประเทศอังกฤษท่านผู้ชมครับเรื่องราวรอบการเยือนมอสโกอย่างผิดปกติและไม่มีการประกาศล่วงหน้าของผู้บริการ CIA จอห์นแรดคลิฟฟ์นี่แหละครับมันกำลังขยายตัวใหญ่ขึ้นวอชิงตันรายงานการส่งคำเตือนโดยตรงไปยังเคมลินเกี่ยวกับแนวป้องกันทางด้านตะวันออกของนาโต้นี่แหละครับและการสนับสนุนของรัสเซียต่ออิหร่านนะครับตามรายงานสื่อ Politico นะครับระหว่างการเยือนครับและดิฟได้เตือนเจ้าหน้าที่รัสเซียให้งดเว้นนะครับการยกระดับความขัดแย้งเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับรัฐสมาชิกนาโต้โดยให้ความสนใจพิเศษต่อประเทศแถบทะเลบอลติกนะครับคำเตือนนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการประเมินข่าวกรองของสหรัฐนี่แหละครับที่ระบุนะครับว่าปูตินอาจกำลังพยายามทดสอบความมุ่งมั่นของนาโต้เลยครับผ่านการรุกรานแบบจำกัดต่อสมาชิกพันธมิตรวอลสตรีทจอร์นัลยืนยันว่าการเตือนมอสโกนี่แหละครับให้งดเว้นการโจมตีนาโต้นั้นเป็นวัตถุประสงค์หลักนะครับนอกจากนี้และคลิปยังกดดันให้มอสโกลดการสนับสนุนทางทหารและเศรษฐกิจต่ออิหร่านด้วยการรวมกันของข้อความทั้งสองนี่แหละครับมันทำให้การเยือนครั้งนี้มันมีความสำคัญมากขึ้นวอชิงตันกำลังวาดเส้นแดงโดยตรงกับเคมลินใน2แนวนะครับหน้าที่อ่อนไหวมากขึ้นนี่แหละครับใน2แนวหน้าที่อ่อนไหวมากขึ้นในขณะที่ส่งสัญญาณว่าความพยายามใดๆของรัสเซียในการทดสอบนาโต้นี่แหละครับในภูมิภาคบอลติกนะครับมองว่าเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อพันธมิตรโดยรวมสหรัฐกำลังขีดเส้นแดงต่อเหตุการณ์ดังกล่าวในขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับนาโต้ก็กำลังเพิ่มการเฝ้าระวังตามแนวฝั่งตะวันออกของตนแม้ว่าการคาดการณ์นะครับว่าการบุกรุกทางบกและทางอากาศของรัสเซียนั้นในเร็ววันนั้นมันจะยังไม่ได้รับการยืนยันในขณะนี้ก็ตามมีรายงานเครื่องบินสัญญาณข่าวกรองสวีเดน S102B โคเพนได้ทำการบินเฝ้าระวังใกล้กับฟินแลนด์และรัสเซียเหนือโรมาเนียมีเครื่องบิน E30A AWACS ของนาโต้ปฏิบัติการเคียงข้างกับเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศนะครับ MRTT ของดัตช์ขณะที่ E3A อีกลำออกจากฐานทัพอากาศนาโต้ไกแลนเดอร์เคนนะครับในเยอรมันแล้วการเคลื่อนไหวนี้สอดคล้องกับการที่นาโต้นี่แหละครับยังคงรักษาความระแวดระวังในระดับสูงตามแนวชายฝั่งด้านตะวันออกAWACSมักจะให้การเฝ้าระวังทางอากาศระยะไกลคำเตือนล่วงหน้ารวมถึงการรับรู้สถานการณ์ทั่วทั้งภูมิภาคท่ามกลางวิกฤตที่ทวีความรุนแรงของแนวป้องกันยูเครนที่รัสเซียกำลังยกระดับการโจมตีด้วยอาวุธหนักมากขึ้นอาจจะไปถึงอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีเนี่ยครับเสียงเตือนภายในนาโต้มันก็มากขึ้นเรื่อยๆว่าความขัดแย้งครั้งนี้นี่นะครับมันกำลังลุกลามสู่ดินแดนของพันธมิตรแล้วนะครับเดือนธันวาคมปี 2068 มหาลัยเฮลมุตสมิธนะครับของกองทัพเยอรมันจัดการเกมลบจำลองการโจมตีอย่างรวดเร็วของรัสเซียต่อลิทัวเนียที่ทำลายแนวป้องกันนาโต้ได้อย่างรวดเร็วจากกองกำลังที่รวมตัวกันอยู่ตามแนวชายแดนในเบลารุสและคาลินินกราดนี่แหละครับขณะที่นาโต้อาจต้องใช้ระยะเวลาหลายวันนะครับหรือว่าดีที่สุดนะครับหรือว่าอาจจะหลายสัปดาห์เพื่อนำกำลังเสริมมาสู่แคว้นบอลติกได้ทันท่านผู้ชมครับความเหนือชั้นที่ผ่านการทดสอบในสนามรบยูเครนและด้วยประสบการณ์รบจริงเกือบ5 ปีนี่เลยครับความก้าวหน้าหลักในอาวุธต่อต้านฝูงโดรนและการกำหนดเป้าหมายไดนามิกนี่แหละครับ
การควบคุมการยิงกลายเป็นข้อได้เปรียบที่ยุโรปนี่แหละครับตามหลังรัสเซียหลายปีนะครับกองกำลังพิเศษจะยึดสะพานสำคัญการฝึกซ้อมการโจมตีอย่างรวดเร็วโดรนเปลี่ยนช่องว่างนะครับเปลี่ยนช่องแคบซูวอนเซกี้เนี่ยเลยครับซึ่งก็เป็นช่องแคบเล็กๆเชื่อมต่อระหว่างคาลินินกราดกับเบลารุสให้กลายเป็นพื้นที่เขตสังหารการเตรียมพร้อมด้วยนิวเคลียร์เป็นแผนสำรองโดยจงใจกีดกันอเมริกาออกจากแนวสู้รบนี่แหละครับหากรัสเซียตัดขาดแคว้นบอลติกได้ใน24ชั่วโมงนี่แหละครับยุโรปอาจจะต้องตัดสินใจว่าจะสู้หรือจะยอมจำนนและมันกำลังทำให้พื้นที่คาลินินกราดนี่แหละครับกลายเป็นพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวมากที่สุดรัสเซียส่งทหารมาฝึกมาร่วมปฏิบัติการฝึกซ้อมการยกระดับรวมถึงการเตรียมการถ้าเผื่อเกิดกรณีสงครามความตึงเครียดเหตุการณ์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเลยครับเป้าหมายของรัสเซียแท้จริงมันอาจจะไม่ใช่นะครับมันอาจจะเป็นประเทศอังกฤษท่านผู้ชมครับที่มีผลกระทบต่อนาโต้และยูเครนไปพร้อมๆกันซึ่งอาจจะไม่ใช่ประเทศในแถบทะเลบอลติกลัตเวียลิทัวเนียก็เป็นไปได้ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอาณาจักรและรัสเซียมันยังคงทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมามันบ่งบอกชัดเจนว่าความตึงเครียดอังกฤษรัสเซียนี่แหละครับมันกำลังถูกยกระดับมากขึ้นเรื่อยๆเดมิทรีเปสคอฟระบุนะครับว่าสหรัฐอาณาจักรกำลังมีส่วนร่วมโดยตรงในการทำสงครามต่อต้านรัสเซียของยูเครนมากขึ้นทุกวันสิ่งสำคัญท่านผู้ชมครับการตัดสินใจที่จะมอบใบอนุญาตให้ยูเครนเนี่ยแหละครับผลิตนะครับสตอมชาโดของอังกฤษซึ่งมันช่วยให้ยูเครนสามารถโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียเพิ่มขึ้นนี่เลยครับอีกการเคลื่อนไหวหนึ่งที่ทำให้มอสโกไม่พอใจก็คือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานการใช้โดรนอุปกรณ์ไร้คนขับติดเครื่องยนต์เจ็ตของอังกฤษนี่แหละครับในการโจมตีด้านลึกเป้าหมายของรัสเซียมันกลายเป็นความกดดันที่อังกฤษกำลังได้รับเพิ่มมากขึ้นจากการมีส่วนร่วมในการสนับสนุนยูเครนที่มากขึ้นเช่นกันท่านผู้ชมครับตั้งแต่สงครามมันเริ่มต้นปี 2022 นี่แหละครับอังกฤษได้ต่อสู้กับรัสเซียในรูปแบบหนึ่งรูปแบบใดแล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วรัสเซียได้เรียกทูตลอนดอนกลับนะครับปูตินและลาฟลอฟเริ่มใช้คำพูดที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นอังกฤษขอความช่วยเหลือจากอเมริกาโดยบอกว่าสถานการณ์อันตรายต้องการให้อเมริกาเข้าแทรกแซงนี่แหละครับการเตรียมการต่างๆของรัสเซียก็ถูกอเมริกาทราบอย่างแน่นอนทรัมป์คิดจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและขู่ออกไปแต่เนื่องจากในอเมริกาการต่อต้านสงครามสูงมากจึงเห็นว่าไม่เหมาะสมนี่แหละครับทางการเมืองจึงต้องส่งประธานนะครับผอ CIA ไปขู่เรื่องเส้นแดงนี่แหละครับในการเดินทางกรุงมอสโกครั้งล่าสุดท่านผู้ชมครับนอกจากการที่อังกฤษยกระดับการสนับสนุนยูเครนไปอีกขั้นแล้วนะครับหลังจากลอนดอนตกลงแบ่งปันพิมพ์เขียวขีบุสตอมชาโดให้กับเคียฟรัสเซียจะข่มขู่โจมตีโรงงานผลิตอาวุธของอังกฤษที่ผลิตโดรนและชิ้นส่วนอาวุธสำหรับยูเครนแต่คำเตือนของมอสโกท่านผู้ชมครับไม่ได้หยุดยั้งอังกฤษจากการเพิ่มเติมการสนับสนุนจากการจัดหาอาวุธขั้นสูงไปจนถึงการช่วยเหลือยูเครนพัฒนาความสามารถในการโจมตีระยะไกลของตนนี่แหละครับอังกฤษกำลังกลายเป็นหนึ่งในพันธมิตรทางทหารที่สำคัญที่สุดของเคียฟนะครับมอสโกอาจพยายามวาดเส้นแดงกดดันลอนดอนให้ถอยแต่คำตอบของอังกฤษก็คือเดินหน้าต่อไปสัญญาณการไม่พอใจของรัสเซียที่มากขึ้นนี่แหละครับอาจก่อให้เกิดการเผชิญหน้าโดยตรงต่อนาโต้ด้วยการโจมตีสหรัฐอาณาจักรหรือไม่ท่านผู้ชมครับสัญญาณเตือนเหล่านี้มันก็ได้แก่อันที่1ลอนดอนนี่แหละครับเร่งรัดแผนฉุกเฉินและป้องกันทางพลเรือนเพื่อรับมือกับความเสี่ยงจากการโจมตีของรัสเซียมอสโกกล่าวถึงการพิจารณาอย่างจริงจังถึงการตอบโต้แบบกึ่งทหารต่อโรงงานผลิตอาวุธและโดรนของอังกฤษการเยือนมอสโกอย่างลับๆของผู้ในการ CIA เลยครับก็เพื่อเตือนและความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นที่สถานทูตสหรัฐนะครับถูกชักธงลงและที่สำคัญท่านผู้ชมครับสำหรับปูตินแล้วนะครับสหรัฐอาณาจักรนั้นเป็นเพียงชาติเดียวที่มีความกล้าที่จะโจมตีกองเรือเงากองเรือผีของรัสเซียมากซึ่งมีมากกว่า1,000 ลำที่รับผิดชอบ70-80
90% ของการส่งออกน้ำมันของรัสเซียโดยหลีกเลี่ยงการคว่ำบาตรและช่วยสนับสนุนสงครามในยูเครนกลายเป็นอังกฤษนี่เลยครับที่มีความทะเยอทะยานในการสกัดกั้นกองเรือเงากองเรือผีของรัสเซียซึ่งมันสร้างความเสียหายและ3เหตุผลสำคัญที่ปูตินจะสั่งโจมตีอังกฤษเป็นชาติแรกก็คือท่านผู้ชมครับอันที่1ลอนดอนเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักของยูเครนในการส่งมอบทั้งโดรนและขีปนาวุธรวมถึงเทคโนโลยีให้กับยูเครนอันที่2เป็นการทดสอบนายกคนใหม่ถอดด้ามเบิร์นแฮมของอังกฤษนี่เลยครับที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่ง3ยกระดับเพื่อข่มขู่ชาวยุโรปและทำให้เขาท้อแท้ในการช่วยเหลือยูเครนหรือว่ายึดจากกองเรือผีนะครับรัสเซียอาจเริ่มต้นโจมตีที่อังกฤษนี่เลยครับแบบสไปเดอร์เว็บด้วยโดรนเล็งเป้าไปที่อุตสาหกรรมของอังกฤษหรือแม้กระทั่งนี่เลยครับการโจมตีด้วยขีปนาวุธข้ามทวีปโดยตรงไม่มีอะไรแน่นอนในขั้นตอนนี้ท่านผู้ชมครับแต่ความมุ่งมั่นของอังกฤษตั้งแต่ปี 2014 นี่เลยครับในการสนับสนุนยูเครนนั้นมันก็น่าชื่นชมอย่างยิ่งเช่นกันล่าสุดท่านผู้ชมครับสหรัฐอาณาจักรอยู่ในภาวะความเตรียมพร้อมสูงสุดแล้วเนื่องจากว่ารัสเซียก็เตรียมการตอบโต้โดยตรงต่อการยืนกวงเคียบของเบิร์นแฮมนะครับและการถ่ายออนเทคโนโลยีขีปนาวุธนะครับสตอมชาโดให้กับยูเครนในการฉลองวันชาติของยูเครนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาตามรายงานของเดลิเมท่านผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะครับเบิร์นแฮมนี่แหละครับได้รับคำเตือนจากหน่วยข่าวกรองว่าอาจเผชิญกับการตอบโต้โดยตรงจากเคมลินไม่ว่าจะเป็นการตอบโต้แบบไฮบริดการโจมตีก่อวินาศกรรมหรือว่าการใช้โดรนเนื่องจากว่าการสนับสนุนที่แข็งแกร่งของอังกฤษต่อยูเครนนี่แหละครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตัดสินใจของเบิร์นแฮมที่จะแบ่งปันเทคโนโลยีขีปนาวุธระยะไกลนะครับให้กับเคียฟนี่แหละครับระหว่างการเยือนครั้งล่าสุดแหล่งข่าวยังเตือนด้วยว่าประเทศนี่แหละครับควรเตรียมพร้อมเนื่องจากการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านกลาโหมของอังกฤษนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ซะแล้วนะครับและอังกฤษมันจะกลายเป็นเป้าหมายแรกของชาตินาโตแม้ผอ. CIA จะเดินทางไปเตือนและขีดเส้นแดงไว้แล้วนะครับแต่เชื่อแน่ว่าปูตินนี่แหละครับคงไม่ฟังใครแล้วในตอนนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ